สถานการณ์มลพิษทางอากาศกำลังทวีความรุนแรงขึ้นทั่วโลกโดยเฉพาะในทวีปเอเชียและแอฟริกาที่ประชากรต้องเผชิญกับฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ในระดับที่เกินมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกหลายเท่าตัวจากรายงานคุณภาพอากาศโลกประจำปี 2023 โดย IQ Air บริษัทด้านเทคโนโลยีคุณภาพอากาศของสวิตเซอร์แลนด์พบว่า 10 ประเทศที่มีค่าเฉลี่ยฝุ่นพิษสูงสุดมีระดับมลพิษทางอากาศเกินค่ามาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้ที่ 5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถึง 8-16 เท่าส่งผลกระทบรุนแรงต่อสุขภาพของประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศในคลิปนี้เราจะพาไปรู้จัก 10 ประเทศที่มีปัญหามลพิษทางอากาศรุนแรงที่สุดในโลกกันครับอีกหนึ่งทางเลือกที่แมทช์กับกิจวัตรการบำรุงสมองของผมที่เพิ่มจากโอเมก้า 3 คือ Clarity Japan Ginkgo biloba สารสกัดใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่นสร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพสมองที่ดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยพร้อมกันกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdultaytube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับอันดับที่ 10 สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกมีค่าเฉลี่ยฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 อยู่ที่ 40.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งเกินมาตรฐานองค์การอนามัยโลกถึง 8 เท่าโดยเมืองหลวงอย่างกินซาชาที่มีประชากรกว่า 16.3 ล้านคนเผชิญกับปัญหามลพิษทางอากาศรุนแรงจากการศึกษาพบว่ามีแหล่งกำเนิดมลพิษหลักจาก 3 ปัจจัยได้แก่การจราจรที่หนาแน่นการเผาขยะกลางแจ้งและควันจากการประกอบอาหารในครัวเรือนที่ยังใช้เชื้อเพลิงชีวมวลที่น่าเป็นห่วงคือเมืองนี้มีการเติบโตอย่างรวดเร็วและคาดว่าจะมีประชากรเพิ่มขึ้นถึง35ล้านคนภายในปี 2050 แต่กลับขาดการตรวจวัดคุณภาพอากาศที่เพียงพอและขาดมาตรการควบคุมมลพิษที่มีประสิทธิภาพโดยนักวิจัยพบว่าในช่วงฤดูแล้งระดับมลพิษจะสูงขึ้นอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงเย็นที่การจราจรหนาแน่นและมีการประกอบอาหารในครัวเรือนพร้อมๆกันอันดับที่ 9 อียิปต์มีค่าเฉลี่ยฝุ่นละอองขนาดเล็กอยู่ที่ 42.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรสูงกว่ามาตรฐานองค์การอนามัยโลกถึง 8.5 เท่าโดยมลพิษทางอากาศในอียิปต์เป็นวิกฤตด้านสาธารณสุขที่ร้ายแรงส่งผลให้เกิดการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรประมาณ 67,000 รายต่อปีและสร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจมูลค่าประมาณ 2.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีปัญหามลพิษทางอากาศในอียิปต์มีสาเหตุหลักมาจากภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมซีเมนต์และเหล็กการจราจรที่หนาแน่นและการเผาเศษวัสดุการเกษตรนอกจากนี้การขาดการบังคับใช้กฎหมายสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังและการให้ความสำคัญกับการลงทุนมากกว่าการปกป้องสุขภาพประชาชนทำให้สถานการณ์มลพิษทางอากาศในอียิปต์ยังคงรุนแรงต่อเนื่องโดยเฉพาะในเขตเมืองใหญ่อย่างไคโรที่มักมีหมอกควันปกคลุมหนาทึบจนบดบังทัศนวิสัยอันดับที่ 8 เนปาลมีค่าเฉลี่ยฝุ่นละอองขนาดเล็กอยู่ที่ 42.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเท่ากับอียิปต์แต่สถานการณ์ในเนปาลมีความท้าทายเฉพาะตัวเนื่องจากลักษณะภูมิประเทศที่เป็นหุบเขาโดยเฉพาะในเมืองหลวงกาฐมันดุที่ตั้งอยู่ในหุบเขาซึ่งกักเก็บมลพิษไว้ในพื้นที่ทำให้สถานการณ์ฝุ่นพิษรุนแรงมากขึ้นจากการศึกษาพบว่ามลพิษทางอากาศในเนปาลทำให้อายุขัยเฉลี่ยของประชากรลดลงถึง 4.6 ปีส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะโรคระบบทางเดินหายใจและหัวใจโดยปัจจัยหลักที่ก่อให้เกิดมลพิษมาจากการจราจรการก่อสร้างและการใช้เชื้อเพลิงชีวมวลในครัวเรือนโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่มีการเผาไหม้เชื้อเพลิงเพื่อทำความร้อนมากขึ้นนอกจากนี้ไฟป่าและการเผาในภาคเกษตรกรรมก็เป็นอีกสาเหตุสำคัญของมลพิษทางอากาศในประเทศอันดับที่ 7 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีค่าเฉลี่ยฝุ่นละอองขนาดเล็กอยู่ที่ 43 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรสูงกว่ามาตรฐานองค์การอนามัยโลกถึง 8.6 เท่าโดยมลพิษทางอากาศในประเทศนี้มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงฟอสซิลซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศแม้จะเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและเศรษฐกิจแต่ว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วของเมืองการก่อสร้างขนาดใหญ่และการใช้พลังงานอย่างเข้มข้นส่งผลให้คุณภาพอากาศแย่ลงอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้พายุฝุ่นจากทะเลทรายก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้คุณภาพอากาศแย่ลงโดยพบว่าภาวะโลกร้อนทำให้พายุฝุ่นเกิดถี่ขึ้นและรุนแรงขึ้นประชากรที่อาศัยในเขตเมืองใหญ่อย่างดูไบและอาบูดาบีได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศมากที่สุดอันดับที่ 6 อิรักมีค่าเฉลี่ยฝุ่นละอองขนาดเล็กอยู่ที่ 43.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งเกินมาตรฐานองค์การอนามัยโลกถึง 8.8 เท่าโดยในเมืองใหญ่อย่างแบกแดดมีค่าเฉลี่ยสูงถึง 45.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรสถานการณ์มลพิษทางอากาศในอิรักมีความซับซ้อนและเชื่อมโยงกับปัญหาหลายด้านทั้งการสู้รบการพัฒนาอุตสาหกรรมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศปัจจัยที่ทำให้คุณภาพอากาศในอิรักแย่ลงมาจากหลายสาเหตุได้แก่การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมน้ำมันซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศการเผาก๊าซทิ้งจากการขุดเจาะน้ำมันและการปล่อยมลพิษจากยานพาหนะนอกจากนี้พายุฝุ่นที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็มีความถี่และความรุนแรงเพิ่มขึ้นส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองและพื้นที่อุตสาหกรรมอันดับที่ 5 บูกินาฟาโซมีค่าเฉลี่ยฝุ่นละอองขนาดเล็กอยู่ที่ 46.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรสูงกว่ามาตรฐานองค์การอนามัยโลกถึง 9.3 เท่าประเทศในแอฟริกาตะวันตกแห่งนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตมลพิษทางอากาศที่รุนแรงขึ้นอันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการพัฒนาเศรษฐกิจที่ขาดการควบคุมด้านสิ่งแวดล้อมสถานการณ์มลพิษทางอากาศในบูกินาฟาโซมีความรุนแรงเป็นพิเศษในช่วงฤดูแล้งเมื่อลมฮามัตตันพัดพาฝุ่นละอองจากทะเลทรายซาฮาราเข้าปกคลุมพื้นที่ประกอบกับการเผาในภาคเกษตรกรรมการใช้เชื้อเพลิงชีวมวลในครัวเรือนและการขยายตัวของเมืองอย่างไร้ทิศทางทำให้คุณภาพอากาศแย่ลงอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยซึ่งไม่สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างเพียงพออันดับที่ 4 ทาจิกิสถานกำลังต่อสู้กับวิกฤตมลพิษที่คุกคามสุขภาพประชากรโดยค่าฝุ่น PM 2.5 สูงถึง 49 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งเกินมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกถึง 9.8 เท่าพายุฝุ่นในพื้นที่แห้งแล้งการก่อสร้างการคมนาคมและภาคอุตสาหกรรมล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ซับซ้อนและส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศอย่างหนักโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนประชากรในพื้นที่เผชิญความเสี่ยงสูงต่อโรคระบบทางเดินหายใจและโรคหัวใจความท้าทายสำคัญคือการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาอุตสาหกรรมกับการจัดการคุณภาพอากาศอย่างยั่งยืนเพื่อปกป้องสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อมอันดับที่ 3 อินเดียกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งวิกฤตมลพิษทางอากาศที่รุนแรงที่สุดในโลกโดยค่าฝุ่นละออง PM 2.5 เฉลี่ยรายปีสูงถึง 54.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งเกินมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกถึง 10.88 เท่าและส่งผลกระทบต่อประชากรกว่า 1.4 พันล้านคนแหล่งกำเนิดมลพิษในอินเดียมีความซับซ้อนและหลากหลายตั้งแต่การเผาเศษวัสดุทางการเกษตรโรงงานอุตสาหกรรมยานพาหนะที่ปล่อยควันดำไปจนถึงการเผาขยะกลางแจ้งโดยกรุงนิวเดลีกลายเป็นสัญลักษณ์ของวิกฤตมลพิษด้วยค่าฝุ่นสูงถึง 92.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรผลกระทบทางสุขภาพนับว่าน่าวิตกการศึกษาพบว่าอินเดียสูญเสียชีวิตประมาณ 1.67 ล้านคนต่อปีจากมลพิษทางอากาศกลุ่มเสี่ยงสูงสุดได้แก่เด็กผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวซึ่งมีความเสี่ยงต่อโรคระบบทางเดินหายใจโรคหัวใจและโรคมะเร็งปอดอย่างมากปัจจุบันอินเดียกำลังเผชิญความท้าทายในการลดมลพิษโดยตั้งเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง 15% ภายในปี 2035 ซึ่งถือเป็นความพยายามครั้งสำคัญในการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศของประเทศอันดับที่ 2 ปากีสถานเบื้องหลังหมอกควันที่ปกคลุมปากีสถานกำลังต่อสู้กับวิกฤตมลพิษที่คุกคามชีวิตประชากรกว่า 231 ล้านคนด้วยค่าฝุ่น PM 2.5 สูงถึง 73.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งเกินมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกถึง 14.74 เท่าจากไร่นาที่เผาเศษพืชผลสู่โรงงานอุตสาหกรรมและถนนหนทางที่เต็มไปด้วยยานพาหนะล้าสมัยพื้นที่สำคัญอย่างกรุงการาจีกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้กับมลพิษที่ไร้พรมแดนตัวเลขที่น่าสะพรึงกลัวคือการสูญเสียชีวิตถึง 128,000 คนต่อปีจากโรคระบบทางเดินหายใจโรคหัวใจและมะเร็งปอด
โดยกลุ่มเด็กผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงสุดและที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือการที่มลพิษกัดกร่อนอายุขัยเฉลี่ยของประชาชนลงถึง 4.4 ปีสะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการฟื้นฟูและปกป้องสิ่งแวดล้อมอันดับที่ 1 บังกลาเทศบังกลาเทศกลายเป็นประเทศที่มีมลพิษทางอากาศรุนแรงที่สุดในโลกโดยมันกลายเป็นฆาตกรเงียบที่ฆ่าชีวิตประชากรกว่า169ล้านคนโดยค่าฝุ่น PM 2.5 ที่น่าสะพรึงกลัวสูงถึง 79.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเกินมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกถึง 16 เท่าแหล่งกำเนิดมลพิษในบังกลาเทศมีความหลากหลายประกอบไปด้วยการก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมการเผาเศษวัสดุและการคมนาคมที่ขาดมาตรการควบคุมกรุงทากาเป็นจุดวิกฤตที่มีค่าฝุ่นสูงถึง108ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยมีช่วง4เดือนที่มีค่าฝุ่นเกิน100และ2เดือนที่เกิน150ผลกระทบทางสุขภาพนับว่าน่าตกใจมีการประเมินว่าประมาณ 20% ของการเสียชีวิตในประเทศเกิดจากมลพิษทางอากาศซึ่งนั่นหมายความว่าทุกคน5คนที่เสียชีวิตจะมี1คนที่เสียชีวิตเพราะมลพิษทางอากาศซึ่งสร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจประมาณ 4-5% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติรัฐบาลบังกลาเทศกำลังเผชิญความท้าทายในการแก้ไขปัญหามลพิษโดยเริ่มมีความพยายามในการควบคุมแหล่งกำเนิดมลพิษปรับปรุงมาตรฐานโรงงานและส่งเสริมพลังงานสะอาดแต่ยังต้องใช้เวลาและความร่วมมืออย่างจริงจังจากทุกภาคส่วน